Salve a tutti, oggi abbiamo con noi Nat, la produttrice della famosa casa di produzione della Contap, che risponderà ad alcune delle nostre domande. Hi Nat, now we start for the first questions. La prima domanda è: qual è appunto la prima domanda che ti fai prima di dare il via libera ad una produzione? อ่าคำถามแรกที่บอกตัวเองว่าก่อนที่จะอนุมัติให้ผลงานแต่ละผลงานออกมาแต่ละชิ้นเนี่ยอ่านัดตัดบอกตัวเองยังไงคือตัดสินใจยังไงคะอืมน่าจะหมายถึงเรื่องของการตัดสินใจเลือกว่าจะทำโปรเจกต์ไหนใช่ไหมคะเอ่อค่ะก็คือจริงๆต้องบอกว่ามันต้องมาจากตัวเนื้อเรื่องก่อนว่าว่าอือหือเราอ่านนิยายหรืออ่านพล็อตนั้นๆแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจพอไหมเอ่ออืน่านำมเสนอพอไหมอะไรเงี้ยค่ะประกอบอือหือกับตัวศิลปินของเราด้วยว่าอ่ะอืมเราเราต้องการนำเสนออะไรอะไรเงี้ยค่ะ C'è stato un progetto che inizialmente sembrava piccolo ma che poi si è trasformato in qualcosa di più grande? อืมเคยมีไหมโปรเจกต์อะไรที่เราเคยได้รับมาแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันโปรเจกต์นี้เขาให้เรามามันเหมือนเล็กเหลือเกินอะไรประมาณเนี้ยอ่าแล้วพอเริ่มแรกนะมันจะเหมือนมันโปรเจกต์เล็กเหลือเกินอะไรประมาณนี้แต่แล้วพอเราทำไปมันกลับกลายเป็นโปรเจกต์ที่แบบใหญ่มากแบบโอเคอ่ะมีไหมคือจริงๆแทบทุกเรื่องเลยค่ะคือตอนเริ่มมันมักจะเล็กกว่าตอนจบเสมอตอนอืมอืคือมอืมคืออืมตอนที่เริ่มเนี่ยเราก็จะแบบอ๋อโอเคประมาณนี้สมมุติว่าตอนเริ่มเราคิดไว้ว่าสัก10พอเวลาเราทำหรือไปเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยมันก็มักจะกลายเป็นแบบ2050100อะไรเงี้ยมันอืก็จะเพิ่มไปมเรื่อยๆเป็นแทบทุกโปรเจกต์เลยมันอาจจะมาจากการที่เอ่อพอลงดีเทลกับมันนะคะแล้วมันก็อืมอืมเพิ่มเติมเพิ่มขวาเพิ่มซ้ายเติมโอ๊ยเติมอันนี้อีกอืมอืมหน่อยก็น่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยใหญ่ขึ้นเรื่อ่าอยๆค่ะ โอเค In un settore che è in continua evoluzione, come อื riconosci ม una storia che può ancora sorprendere il pubblico? อืมอ่าในในในภาคส่วนที่มีการคือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดใช่ไหมในวงการบันเทิงหรือการผลิตผลงานเกี่ยวกับการแสดงอะไรอย่างเงี้ยทุกไม่ว่าการแสดงเป็นซีรีส์เป็นหนังหรือสารคดีค่ะอ่ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอ่านัดสามารถรับรู้และเข้าใจยังไงว่าจะยังคงอยู่หรือสร้างเรื่อง อะไรก็ได้ที่แบบว่าให้ประชาชนได้มีความประหลาดใจแล้วก็ทำให้แบบมีความน่าสนใจมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็จริงๆตอนนี้ต้องบอกว่าด้วยซีรีส์ BL มันหรือ GL เนี่ยมันค่อนข้างมีจำนวนมากนะคะอือฮึเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็ต้องมองแหละคือต้องมองทิศทางว่าเอ๊ะช่วงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรื่องประมาณไหนเอ่ออือฮึหมายถึงว่าชองราประมาณไหนที่มันมีมาเยอะอะไรที่มันน่าสนใจกับตลาดหรือคิดว่าคนดูอือฮึน่าจะสนใจอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องอือฮึปรับตัวเร็วค่ะต้องปรับตัวเร็ว อืม Qual è สิil suo criterio personale per capire quando un'idea funziona davvero? อืมแล้วเกณฑ์ส่วนตัวแล้วก็ทักษะส่วนตัวของนัดเนี่ยอืมในการทำความเข้าใจว่าแนวไหนแนวคิดไหนที่เราคิดว่าเราจะสามารถผลิตผลงานชิ้นเนี้ยออกมาได้ดีหรือไม่นัดมีเกณฑ์ส่วนตัวแล้วก็ทักษะอะไรบ้างคะคือจริงๆต้องบอกว่าแนทอะเป็นคนสเกาต์นิยายเป็นอืคนอ่านเอามงี้ดีกว่าคือทุกเรื่องของกองทัพโปรดักชันนะคะไม่ว่าจะเป็นอือฮึพล็อตที่อืมนักเขียนส่งมาหรือจะเป็นนิยายที่ทางเราคุยกับทางสำนักพิมพ์อะไรเงี้ยแนทก็อือฮึจะเป็นคนอ่านอ่าอือฮึเป็นด่านแรกดีกว่าเอาไปเรียกว่าเป็นด่านแรกดีค่ะกว่าที่อ่านแล้วก็อือฮึแล้วก็เลือกว่าเลือกกรองเบื้องกรองด่านแรกว่าเรื่องไหนที่น่าสนใจ ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็มันก็จะมาจากเอ่อเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันโดดเด่นอะคือสมมุติว่าเราอ่าน20 เรื่องมันก็จะมีเรื่องหรือ2 เรื่องคือบางทีอ่าน20 เรื่องอาจจะยังไม่ได้สักเรื่องเลยเรารู้สึกว่ามันแบบอือฮึซ้ำกันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็จะมีอือฮึสักเรื่อง2 เรื่องที่เรารู้สึกว่าอ่ะอันเนี้ยน่าสนใจต่าง
มีความแตกต่างมีประเด็นให้น่านำเสนอมันก็อืมันก็จะมามจากเรื่องนั้นก่อนแต่โดยมากถ้าวิธีการเลือกของนั้นนะคือถ้านิยายเรื่องไหนที่ทำให้นัทอ่านแบบวางไม่ได้อ่ะ อือหือหมายถึงแบบจะไปโหจะเก็บต้องกินข้าวก็ยังอยากจะหยิบมันขึ้นมาแล้วก็อือหือแล้วก็อ่านไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วจบเร็วมากอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยนะจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีบางอย่างที่น่าสนใจที่ทำให้เราแบบเราติดอ่าเราอือหืเราอเราวางมันไม่ลงพล็อตเรื่องมันทำให้เราวางไม่ลงมันก็น่าจะเป็นอือหือ เรื่องที่เราน่าจะหยิบมาทำอะไรเงี้ยค่ะ Allora, quanto conta l'istinto nelle tue decisioni rispetto comunque all'analisi dei dati e alle tendenze di mercato? อืมอ่าสัญชาตญาณของนัดนะสัญชาตญาณของนัดเนี่ยมีความสำคัญแค่ไหนในการตัดสินและกับการวิเคราะห์ข้อมูลและแนวโน้มของการตลาดคิดว่าตัวเองมีสัญชาตญาณแนวไหนมันก็สำคัญใช่ไหมล่ะอืมจริงๆมันต้องรวมกันแหละค่ะมันจะใช้ฟิลของเราคนเดียวไม่ได้อะไรเงี้ยอือหือมันก็ต้องรวมอืกับข้อมูลมกับสแตติสติกที่ที่เรามีอยู่ในมืออืมรวมแต่อืมมันก็ใช้สัญชาตญาณประมาณนึงนะมันก็ต้องรวมกับสัญชาตญาณเราว่าสองอันเนี้ยมารวมกันแล้วแบบเราคิดว่าโปรเจกต์นี้ไปได้อะไรเงี้ยค่ะ Qual è il momento più delicato del processo produttivo per te e come lo affronti? อืมมีช่วงเวลาไหนบ้างในของกระบวนการการผลิตผลงานที่ละเอียดอ่อนที่สุดสำหรับนัดและนัดก็รับมือกับมันยังไงคะอืมถ้าสำหรับของแนทว่าช่วงช่วง pre-production เป็นช่วงที่อืมละเอียดอ่อนมากๆอะไรเงี้ยค่ะเอ่อเพราะว่าอืมันมมาตั้งแต่คือ pre-production มันรวมหมดตั้งแต่เรื่องของการทำบทซึ่งอืถ้าบทมถ้าบทดีก็จะช่วยในการผลิตการถ่ายอืทำมได้เยอะช่วยเรื่องซีรีส์ได้เยอะ อืมอืมคือบทเนี่ยเป็นเรื่องแบบเรื่องละเอียดอ่อนมากๆที่เราต้องให้เวลาอืมอืมเรื่องของอืมนักแสดงอ่าก็ในการเตรียมตัวของนักแสดงที่จะไปเป็นตัวละครนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็อืมอืมอันนี้ก็ละเอียดอ่อนเพราะว่าเราก็ต้องเวิร์กช็อปต้องเทรอืมนกันเยอะพอสมEh, ควรอะไรเงี้ยค่ะกับอืมเรื่องขอืมองการเลือกคือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันอยู่ในพรีโปรดักชันหมดเลยในเรื่องขออืงการเลืมอกไม่ว่าจะเป็นโลเคชันทีมงานทุกคนที่อืจะมาอยู่ในโปรมเจกต์อย่างเงี้ยค่ะก็อืมอืมคือพวกเนี้ยสำคัญเพราะว่าถ้าเลือกถูกเลือกถูกมันก็เหมือนเราเลือกวัตถุดิบในการปรุงที่อืถูกต้องมัมนก็จะทำให้ซีรีส์สนุกหรือmhm. ให้อาหารจานนั้นมันอร่อยอืมอย่างเงี้ยค่ะมันก็ส่วนใหญ่อืก็จะมค่อนข้างรู้สึกว่า pre-production เนี่ยละเอียดอ่อนมาก อืม Qual è la qualità che cerca sempre in una squadra di produzione? Ovviamente a prescindere dal อื budget, e ม dal genere del progetto. อืม อืมอันนี้เราจะไม่พูดถึงต้นทุนนะต้นทุนการผลิตนัดคิดว่าคุณสมบัติของนัดเนี่ยหนึ่งประการที่นัดมีแล้วก็มองหาเสมอในทีมงานฝ่ายผลิตแล้วก็ทุกๆทีมงานที่นัดต้องใช้นัดคิดว่านัดมองหาอะไรที่อยากได้ทีมเวิร์กที่ดีเอ่อโดยมากเนี่ยจะชอบทำงานใช้คำว่าชอบดีกว่าเนาะชอบทำงาค่ะนกับคนที่ all in กับโปรเจกต์อืมอืมเหมือนเหมือนเราแล้วก็มองไปอืมในทิศทางเดียวกันคือด้วยความที่งานโปรดักชันอย่างที่บอกอะค่ะมันใช้อืมใช้พลังค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะทีอืมอืมมงานหรือนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะมันเราก็ต้องการคนที่ all in อะคือเทอืมร้อยให้กับโปรเจกต์ อือฮึในการก็คนทำงานแล้วก็ทำงานด้วยใจมองไปในรักใช่ไหมอืม ด้วยค่ะคือคือทุกคนนักแสดงนัทเนี่ยทุกคนนะจะบอกว่าเล่นให้เหมือนกับนี่คือซีรีส์เรื่องสุดท้ายที่อือหือเราจะมีโอกาสทำหรือทีมงานก็ตามทำให้เหมือนกับว่ามันจะไม่มีเรื่องหน้าแล้วอืมเนี่ยคือือเรื่องมสุดท้ายที่มันเป็นโอกาสของเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่อะไรเงี้ยก็เลยชอบถ้าถามว่าชอบทำงานแบบไหนก็ชอบทำงานกับใครกับทีมแบบไหนอืมกับนักแสดงแบบไหน เราจะชอบทำงานกับคนที่แบบที่ all in กับโปรอืมเจกต์อ่า C'è un progetto che hai rifiutato, ma che comunque ti è rimasto nel cuore?
อืมเคยไหมที่เคยได้รับโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งในเคยได้รับมาแต่นัดเคยปฏิเสธไปแต่ณวันนี้แต่มันยังคงเหมือนเรายังคงมันยังคงฝังใจนะเอ๊ะทำไมเราไม่รับโปรเจกต์นั้นนะอะไรประมาณเนี้ยมีไหมคะคือเอาจริงๆมีโปรเจกต์ที่ปฏิเสธแล้วก็ถ้าถามว่าฝังใจไม่ได้ฝังใจว่าแบบโอ้เสียดายจังอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะแต่อืมจะรู้อืมสึกว่าแบบเออแค่จะรู้สึกว่าคือณวันที่ถ้าเราจะปฏิเสธโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งมันมีเหตุผลของอืของการปมฏิเสธอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะว่าค่ะอ่าฮะมันจะมันมีบั๊กอยู่ที่ตรงไหนบ้างที่ทำให้เราอืมไม่ได้ทำอืมเนาะ เอออืมอืมอืแต่มถามว่าเสียใจไหมไม่ได้เสียใจติดอยู่ในใจแค่รู้สึกว่าเออถ้าถ้าโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นมาก็น่าจะดีเนอะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้อืนเองมอืมอืมอืมเออค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เสียใจไม่มีติดใจอย่างนี้ดีกว่าคือแนทไม่ได้ติดใจอืถ้าแนทมปฏิเสธไปอะไรเงี้ยค่ะแต่อ่แต่แค่ว่าา อยากเห็นเอาเป็นว่าถ้าวันหนึ่งโปรเจกต์ที่เราแบบเราปฏิเสธไปแล้วมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เราก็อยากเห็นอะไรเงี้ยค่ะ E quindi che cos'è che l'ha colpito nelle prime idee per scegliere poi Ocean's Art? อ่าดุงเปยอะไรที่ทำให้นัดประทับใจมากที่สุดเกี่ยวกับแนวคิดแรกเริ่มที่ทำให้เราแบบว่าทำเรื่องราวนี้นะ Ocean Heart เนี่ยอะไรคะ โอเชียนฮาร์ t ใช่ไหมคะ Heart เอ่อ Heart เอ่อค่ะก็อืมคือจริงๆมาจากนิยายค่ะคือโอเชียนฮาร์ t เนี่ยมาอืจากการที่มเราอ่านนิยายแหละอืเราอย่างที่บอมกว่าจะเป็นคนสเกานิยายเนอะแล้วก็อือหือแล้วก็เอาจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะคล้ายๆกันต้องบอกอย่างนี้นิอือหือยายนิยาย BL เนี่ยอ่านไป อืคือถ้าคนมอ่านเยอะๆจะพอทราบว่ามันจะวนไปคล้ายๆกันโอเชียอ่านฮาร์ t เนี่ยเป็นเรื่องที่ต่างเป็นเรื่องที่อืมที่ต่าง ซึ่งซึ่งเป็นเรื่องคือนักเขียนเนี่ยเป็นนักเขียนคนเดียวกับที่เขียนอีกเรื่องหนึ่งที่ดังมากๆคือนิทานพันดาวเป็นซีรีอืส์ไปแล้วมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืคือตอนอหือนั้นอ่านเนี่ยไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนเขียนไม่ได้สนใจไม่ได้อือหือคือไม่ใช่ไม่สนใจเรียกว่าไม่ได้ไปอือหือนั่งดูดีกว่าว่าอ๋อต้องเป็นนักเขียนคนนี้นะเราถึงจะอ่านอะไรเงี้อืมยค่ะอือหือเราก็อ่านไปแล้วเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันมันเป็นรสชาติที่มันไม่มีอยู่ในตลาดมันแปลอืกมันใหม่มอะไรเงี้ยก็เลยเป็นอือหือ เป็นความรู้สึกที่ว่าน่าสนใจน่าทำอะไรเงี้ยค่ะ In che modo Ocean's Art rappresenta una nuova direzione per la casa di produzione, quindi per la Contap, rispetto ai อือ progetti ฮึ precedenti? อ่าแล้วซีรีส์เรื่องนี้ล่ะคะ Ocean Heart เนี่ยที่นำเสนออ่าในในแนวทางใหม่อย่างเงี้ยยังไงอ่านัดคิดว่าบริษัทของที่ผลิตเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับโปรเจกต์ก่อนหน้าเนี้ยอันไหนดีกว่ากันแนวแนวคิดนะเพราะว่ามันจะแตกต่างกับอ่ะอ่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมเหมือนเรื่องก่อนหน้านี้ที่ผลิตออกมาอะไรประมาณเนี้ยผลงานน่ะค่ะอืมคือคือจริงๆต้องบอกว่าทุกๆเรื่องอะค่ะทางกองทัพเองอือฮึก็พยายามทำแนวใหม่ๆเสมออืมอืมแนวใหม่ๆเสมออย่างเช่น Ocean Hearts เองเนี่ยก็อืเป็นมเป็นแอคชั่นดราม่า อืม Ah, ok, ซึ่งok. เป็นแอคชั่นดราม่าซึ่งค่อนข้างจะแอคชั่นเยอะแออืคชั่นเยอะมพอสมควรเลอืยเพราะว่ามพระตัวนายเอกเนี่ยค่ะอืเป็นซีมลเขาOk. เป็นซีลเป็นนาวิกโยธินเอ่ออ่แล้วก็าพระเอกก็ต้องบูได้พระเออืกก็บูมได้เหมือนกันแล้วอืมันไม่มอืมใช่แค่บูแบบว่าบูทั่วไปนะเพราะว่ามันอืมเป็นปืบูทางทะเล อะไรออืย่างเงี้ยมซึ่งอ่าค่อนข้างแปลกแล้วก็ใหม่กว่าภาพของ BL ต่างๆที่เคยมีอืมาอะไรเงี้ยค่ะหรือแม้มอืกระทั่งมก็เป็นก็เป็นแบบใหม่ของทางกองทัพแนวใหม่ของทางกองทัพที่อืที่เราทำมด้วยเหมือนกันค่ะอ่าChe cos'è อืche ม invece l'ha convinta che Twain Samut อืfosse una ม storia che meritava di essere raccontata? อืมแล้วนัทคิดว่าทำไมถึงมั่นใจว่าเรื่องราวของแท้งสมุทรเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ควรเล่าและก็เกี่ยวกับการบอกเล่าแล้วเอามาทำซีรีส์นัทคิดว่ายังคืไงคะอถึงสมุดเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องของที่แนทชอบมากๆมันเป็นเรื่องของการต่อสู้ของของนายเอกที่มันเป็นเรื่องของชนชั้นเอางี้ดีกว่ามันเป็นเรื่องขอืองชนชั้นมการต่อสู้อืมอืมของคนที่แบบชนชั้นที่มันไม่มีแม้แต่ข้าวจะกินอ่ะ
อืมอืมเอออืมเป็นการต่อสู้แล้วก็ความรักของความแตกต่างของคนชนชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยคือค่ะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเป็น universal gap ที่คนเข้าใจกันได้ทั้งหมดอืมเลยแล้วจริงๆอ่ะแล้วเขาก็เข้ากันได้ด้วยความรักที่มัน break through อืม barrier ทั้งหมดอืมอืมที่ทำให้อ่าให้พระเอกกับนายเอกเขาไปรักกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมเอ่ออืมอืมแล้วอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าเฮ้ยทำไมถึงหยิบถึงสมุดมาเพราะว่าคือด้วยความที่เป็นตัวนักแสดงของเราด้วยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็อยากให้นักแสดงคือทั้งไม่ว่าทั้งหลงลีทั้งอาร์มเนี่ยปรับเขาได้เปลี่ยนคาแรคเตอร์เขาได้แสดงศักยภาพในการแสดงของเขาแล้วก็อืมได้เล่นอะไรที่มันเป็นดราม่าจัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อืเลยรู้สึกว่ามถึงสมุดเนี่ยน่าสนใจแล้วก็คิดว่าอืน่าจะมคนน่าจะชอบและอยากติดตาม Molte case di produzione si concentrano su un genere dominante. Qualอืèมil vuoto narrativo oppure il genere meno esplorato nel mercato thailandese che la Contap è più ambiziosa di riempire nel prossimo futuro? Ovviamente se c'è, potrebbe anche non esserci, però. อืมMhm. แล้วในทุกวันนี้เนาะหลายๆบริษัทที่อ่าพยายามผลิตผลงานซีรีส์ภาพยนตร์แล้วก็อะไรๆต่างๆเขาจะแบ่งส่วนมากเขาก็จะมุ่งเน้นไปที่ประเภทแบบว่าพยายามให้โดดเด่นโฆษณามากขึ้นเพียงประเภทเดียวแบบว่าดึงให้โดดเด่นขึ้นไปเลยอะไรประมาณเนี้ย และอะไรคือช่องว่างของการเล่าเรื่องหรือประเภทที่ได้รับการสำรวจน้อยที่สุดในตลาดไทยซึ่งการผลิตของบริษัทกองทัพเนี่ยโปรดักชันเนี่ยมีความคิดแนวไหนคะที่จะแบบว่าพยายามอัปเกรดบริษัทเราเติมเต็มสิ่งที่หายไปแล้วพยายามพัฒนาในอนาคตข้างหน้าเนี้ยแบบว่าให้เราอยู่แบบในระดับเดียวกันกับบริษัทอื่นๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะเอ่อคือจริงๆต้องบอกว่าคือกองทัพเองเราทำซีรีส์ค่อนข้างหลากหลายแนวนะคะอือฮึเราทำมาทั้งแฟนตาซีทั้งโรแมนติกคอมเมดี้ทั้งอือฮึเอ่อทั้งดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออือฮึซัสเพนส์อะไรอย่างเงี้ยเราทำค่อนข้างหลากหลายเพราะว่าจอือฮึ ริงๆเนี่ย นั้นมองว่าคือตลาดอ่ะมันไม่ได้ไปได้ทางใดทางหนึ่งอ่ะคืออือฮึมันไม่มีว่าเอ้ยรอมคอมอย่างเดียวแล้วมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะวินตลาดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆอือฮึอ่ะมันขึ้นอยู่กับรสชาติของแต่ละเรื่องราวที่เรานำเสนอมากกว่าถามอืว่าอฮึกองทัพพยายามทำอะไรกองทัพพยายามทำสมมุติว่าในแต่ละเรื่อง ถ้าเราทำแอคชั่นดราม่าเราก็จะทำแอคชั่นดราม่าให้ให้เข้มข้นที่สุด ถ้าเราทำโรอือฮึแมนติกคอมเมดี้เราก็พยายามจะทำโรแมนติกคอมเมดี้ให้มันอิ่มใจให้มันน่ารักให้มันยิ้มที่สุดอย่างเงี้ยค่ะถ้าอือฮึเราจะค่ะทำดราม่าเข้มข้นเมโลดราม่าเราก็จะทำเมโลดราม่าให้มันสุดคือนัดแค่มองว่าเอ้ย มันไม่ได้เป็นว่าแกปคือเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้หมายถึงว่าเราจะทำแค่ชองร่าในชองร่าหนึ่งเท่านั้นเพียงแต่ว่าเมื่อเราหยิบอะไรมาทำแล้วเราต้องทำให้มันเข้มข้นให้ถึงที่สุดมันถึงจะเป็นทางที่มันจะฟิลโปรดักชันให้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 มันมีคุณภาพอยู่ในตลาดได้ค่ะ อืมอือฮึ Se potesse definire lo stile distintivo della Contap in tre อือฮึ aggettivi, però non quelli comuni come emozionante e divertente, อื quale ม sceglierebbe? อืมถ้านัทสามารถเลือกนิยามสไตล์อันโดดเด่นของกองทัพโปรดักชันได้เนี่ยอ่าได้ด้วยคสามคำคุณศัพท์ที่ไม่ธรรมดาสามคำนัทจะ โอ้เลือกโหคำไหนคะอืม โอ้โห I ยาก know, จังเล it's not ย simple, but ยากจังเลยขอตัวช่วยได้ไหมอ่าสามอ่าคำเหรอคะอืม ยากจังเลยอืม อืมสไตล์ของบริษัทตัวเองเลยของกองทัพอ่ะสามพยางค์อืมอ่ะทำไมอ่ะสามคำเลยสามคโอเคคำแรคำแรกน่าจะเป็นคุณภาพค่ะำคือเราเชื่อมั่นว่าคือซีรีส์
ต่างๆที่เราผลิตเอง อื เนี่ ม ยเราทำทุกเรื่องให้มันมี อื คุณ ม ภาพให้ อื มัน ม มีคุ อ่ะ ณภาพในการ อ่ะ นำเสนอให้กับ อ่ะ ผู้ช อ่ะ ม สาม นะคะ คำแรกคุณ อื ภาม อ่ะ ค่ะ สอง คำที่สองน่าจะถ้าพูดถึงกองทัพทุกคนจะพูดว่า กองทัพเข้าถึงง่าย อืม จริง ๆ เข้าถึงง่ายเนี่ยน่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการนำเสนอซีรีส์ในเรื่องของศิลปินของทางค่ายเอ อื ง ม ที่พวกเราน่าจะเป็นคนที่ศิลปินที่จอยกับแฟนคลับมาก ๆ เข้า อื ถึง ม ง่าย ๆ ค่ะ อ่า อันนี้ก็ โอ จะ เค เป็นภาพของทางบริษัท ก็ สอง ก็ แล้ว ถ้า ใช่ เป็ ไหม? นภาษา สองก็คือ Accoglienza โอเค สามล่ะคะ ถ้าคำที่สอง ถ้าพูดถึงการยินดีกับแฟน ๆ ก็จะเหมือนเขา welcome ใช่ไหม เหมือนเรายินดีต้อนรับ ง่าย ๆ ยินดีต้อนรับเป็นกันเอง อะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ? คือเป็นกันเองแหคละ มันไม่รู้ภาษา ำ มันใช้คำว่าอะไร Accoglienza อันเนี้ย Accoglienza ภาษาอิตาลี แล้ว นะ ก็ คำที่สาม อ่ะ คำที่สามเหรอคะ จริง ๆ น่าจะเป็นคำว่าเข้มข้นดีกว่า อืม คือเรารู้สึกว่าเราอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะ คือนำทุกอย่างในทุกอารมณ์ที่เรานำเสนอ อืม อืม ในทุกอารมณ์ที่เรานำเสนอในทุกคอนเทนต์ที่เรานำเสนออย่างเงี้ย เราพยายามนำเสนอให้ถ้าสนุกก็สนุกเลยอย่างเงี้ย อืม สนุก อื เล ม ย น้ำตาร่วงเลย ซึ้งเลยอะไรอย่างเงี้ย คือเราพยายามนำเสนอให้มันเข้มข้นในทุกเรื่ออืม งราวเพราะ ของ ฉะนั กา้น รนำเสนอ คำที่สามก็คือเข้มข้นเหรอ? อืม คำที่สามก็คือเข้มข้น This is the last questions, so we have finished. So I Okay. thank you very much, Nat. Thank you. Thank ขอบคุณ Grazie. ค่ะ Grazie per ขอบ essere คุณ stata ค่ con ะ noi. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบ ค่ะ คุณค่ะ ขอบคุณค่ะ